สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูนะคะที่เวลาเราไปทานข้าวต้มเนี่ยจะเจอเมนูนี้อยู่เสมอๆนะคะนั่นก็คือเมนูหมูสับผัดน้ำเลียบนั่นเองค่ะวิธีการทำไม่ยากเลยเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำมันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูหมูสับผัดน้ำเลียบนะคะก็มีหมูสับค่ะน้ำเลียบกระเทียมสับพริกไทยป่นน้ำตาลทรายผักชีค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวเม็ดน้ำเลียบออกก่อนนะคะเอาออกไม่ยากเลยค่ะมันจะนิ่มๆเละๆอยู่แล้วตอนนี้เราก็แกะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมายีมันกันค่ะใช้ซ่อมนะคะยีให้มันเป็นชิ้นเล็กๆค่ะตอนนี้นะคะตัวน้ำเลียบก็ยีจนละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะหลังจากเรายีตัวน้ำเลียบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาผัดกับหมูสับกันค่ะเริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะเจียวให้กระเทียมหอมนะคะพอกระเทียมเริ่มหอมแล้วนะคะก็ใส่หมูสับลงไปผัดค่ะพอหมูสับเริ่มสุกเป็นบางส่วนนะคะเราก็จะเอาน้ำเลียบที่ไว้ค่ะลงไปผัดผสมกันค่ะปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะแล้วก็พริกไทยค่ะผัดให้หมูสุกนะคะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูสับผัดน้ำเลียบนะคะได้ทานกับข้าวต้มร้อนๆนะคะรับรองอร่อยถูกใจแน่นอนค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะสามารถติดตามชมได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั้นไปก่อนสวัสดีค่ะ